สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ6 ไม้จัดสวนให้ร่มเงากินได้นะครับเนื่องจากว่าได้แนะนำต้นไม้ที่ให้ร่มเงามาแล้วหลายชนิดนะครับวันนี้นะครับก็อยากจะมาเอาใจบางท่านนะครับที่อยากจะปลูกต้นไม้ที่นอกจากจะได้ร่มเงาสวยงามให้กับตัวบ้านเราแล้วก็อยากจะได้ต้นไม้ที่กินลูกได้อีกนะครับผมวันนี้นะครับก็เลยจะมาแนะนำ6 ไม้จัดสวนให้ร่มเงากินได้นะครับมีอะไรบ้างไปชมกันนะครับชนิดที่1นะครับคือต้นชมพู่นะครับผมต้นชมพู่นะครับเป็นไม้ที่นักจัดสวนนะครับมักที่จะนำมาปลูกและตกแต่งสวนเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าต้นชมพู่นะครับเป็นต้นไม้นะครับที่มีทรงพุ่มแน่นทึบดีนะครับให้ร่มเงาได้ดีหรือบังสายตาได้ดีนะครับผมไม้ชนิดนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่ประมาณ15-20 เมตรเลยนะครับถ้าเขาโตเต็มที่นะครับแต่ถ้าต้นกำลังสวยก็อยู่ที่ประมาณ 5-10 เมตรเนี่ยครับก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะครับผมคือลักษณะเด่นของเขานะครับเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาตั้งแต่บริเวณโคนต้นเขาขึ้นมาเลยนะครับทรงพุ่มก็จะแน่นทึบดีนะครับผมลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบเดี่ยวนะครับเรียงกันตรงข้ามนะครับใบเขาก็จะดูหนาหน่อยนะครับผิวด้านหลังใบก็จะดูเป็นสีเขียวเข้มนะครับผมดอกของชมพู่นะครับจะเป็นช่อออกตามซอกใบนะครับผมผลของเขานะครับอย่างที่ท่านรู้จักนะครับหรือถ้าใครไม่รู้จักนะครับผลของชมพู่มันก็จะเหมือนบางทีก็ดูเหมือนคล้ายระฆังนะครับเนื้อสีรูปร่างขนาดนะครับรสชาติก็จะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ของเขานะครับหากใครนะครับที่มีบ้านนะครับแล้วอยากจะได้ร่มเงาผมแนะนำนะครับลองหาต้นชมพู่มาปลูกก็ได้ครับแต่ว่าถ้าท่านอยากจะกินผลมันนะครับชมพู่นะครับท่านจะต้องห่อนะครับห่อลูกชมพู่กันพวกแมลงมากินมันนะครับผมสำหรับต้นชมพู่นะครับรสชาติของเขานะครับเมื่อมันสุกนะครับหรือมันแก่นะครับมันก็จะมีรสหวานนะครับอร่อยนะครับและนะครับในทางการจัดสวนนะครับถ้าต้นโตๆนะครับก็บังแสงแดดได้ดีนะครับทรงพุ่มของเขานะครับผมน้ำนะครับถ้าหากเราจัดสวนเรานำไปปลูกก็น้ำปานกลางนะครับดินก็เป็นดินที่ค่อนข้างจะระบายน้ำได้ดีหน่อยนะครับผมนะครับอย่าเป็นดินที่น้ำขังนะครับผมเดี๋ยวนี้นิยมนะครับล้อมต้นชมพู่ขนาดใหญ่นะครับทำเป็นไม้ขุดล้อมมาขายนะครับในทางตลาดก็มีนะครับผม1 ชนิดผ่านไปนะครับสำหรับต้นชมพู่นะครับต้นต่อมานะครับชนิดที่2ก็เป็นต้นชมพู่เหมือนกันนะครับแต่เป็นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับผมจะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับสูงอยู่ที่ประมาณ5-15 เมตรนะครับผมนะครับลำต้นเขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขานะครับเยอะเลยนะครับผมนะครับมีกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะครับโดยเฉพาะปลายยอดครับเปลือกลำต้นก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนผิวลำต้นก็จะขรุขระหน่อยนะครับผมนะครับใบของชมพู่มะเหมี่ยวนะครับจะออกเป็นใบเดี่ยวนะครับเวลาใบเขาตอนเป็นยอดอ่อนนะครับมันจะเป็นสีชมพูนะครับพอแก่มาแล้วครับจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับรูปทรงรีนะครับโคนใบมนปลายใบแหลมนะครับใบเขาจะใหญ่นะครับใบใหญ่หนานะครับใบกว้างประมาณ8-15 เซนเลยนะครับยาวประมาณ15-25 เซนเลยนะครับผมนะครับดอกของต้นชมพู่มะเหมี่ยวก็จะออกเป็นช่อนะครับดอกก็จะออกกระจุกอยู่ใกล้ๆกับพวกบนกิ่งขนาดใหญ่นะครับสิ่งที่ผมชอบสำหรับต้นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับทรงพุ่มเขาก็ไม่ถึงแผ่กับออกมาด้านข้างมากจะว่าเป็นทรงพุ่มทรงกระบอกก็ได้นะครับใบเขาก็เขียวหนาทึบนะครับมันบังแสงแดดได้ดีนะครับผมเหมาะกับใครที่นะครับต้องการจะบังแสงแดดทางทิศตะวันตกเลยนะครับเพราะว่าใบเขาทึบหนาดีนะครับผมและเขาไม่ผัดใบด้วยนะครับต้นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับผมลูกของเขานะครับผมเนื้อของมันก็จะนุ่มนะครับรสชาติ
เปรี้ยวอมหวานหรือหวานอมเปรี้ยวก็ไม่รู้นะครับประมาณนี้ครับหวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานนะครับชมพู่มะเหมี่ยวนะครับผมคือเป็นต้นไม้นะครับที่นอกจากจะปลูกเพื่อความสวยงามรูปทรงสวยงามแล้วนะครับทรงพุ่มเขาก็สวยนะครับระบบรากก็ไม่มีปัญหานะครับบ้านสำหรับพื้นที่แคบที่ไม่ใช่ว่าแคบมากนะครับแคบสำหรับทรงพุ่มที่กว้างออกประมาณ 3-4 เมตร 5 เมตรเนี่ยครับระยะจากตัวบ้านถึงแนวรั้วประมาณ 5 เมตรเนี่ยปลูกได้สบายเลยครับต้นชมพู่มะเหมี่ยวนะครับผมเป็นไม้ที่แนะนำท่านอีกหนึ่งชนิดนะครับต้นต่อมานะครับผมต้นชนิดที่3นะครับStar Apple หรือแอปเปิลป่านะครับผมเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับทรงพุ่มก็แน่นทึบดีนะครับถ้าโตเต็มที่ก็สูงอยู่ที่ประมาณเกือบ20 เมตรเหมือนกันนะครับผมลักษณะของเปลือกลำต้นของเขานะครับจะเรียบมีสีน้ำตาลนะครับเมื่อลำต้นแก่อาจจะแตกเป็นร่องหน่อยๆนะครับผมไม้ชนิดนี้นะครับใบของต้นแอปเปิลนะครับออกเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกันตามซอกใบนะครับหรือปลายกิ่งนะครับใบนะครับจะมีลักษณะนะครับเป็นรูปไข่นะครับผมขอบขนานนะครับผมแผ่นใบเรียบเป็นมันนะครับผิวใบด้านบนของเขานะครับจะมีสีเขียวเข้มนะครับผมถ้าเราดูนะครับข้างบนจะเป็นสีเข้มพอเราพลิกด้านใบด้านล่างมานะครับมันจะเป็นสีน้ำตาลทองนะครับผมใบก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 5-7 เซนยาวประมาณ 12-15 เซนนะครับผมสำหรับต้นแอปเปิลนะครับดอกของเขานะครับจะออกเป็นช่อกระจุกนะครับตามซอกใบนะครับและดอกของเขาก็จะออกอยู่ที่ช่วงเดือนมิถุนาหรือสิงหานะครับผมลักษณะของผลแอปเปิลสตาร์แอปเปิลนะครับผมจะมีรูปทรงกลมนะครับสีของเปลือกนะครับจะมีทั้งที่เป็นสีเขียวสีเหลืองหรือสีม่วงแดงนะครับผมก็ขึ้นอยู่แต่ละสายพันธุ์ของเขานะครับแต่เมื่อสุกนะครับผลของเขานะครับจะกลายเป็นสีม่วงเข้มจนถึงสีเกือบดำเลยนะครับผมภายในผลนะครับก็จะเป็นมีเนื้อนุ่มๆสีขาวหรือสีขาวอมม่วงนะครับมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับและรสหวานอร่อยนะครับผมและก็ทรงพุ่มเขาครับแน่นทึบดีนะครับผมเป็นต้นไม้ที่เดี๋ยวนี้นะครับตามท้องตลาดนะครับก็นิยมขุดล้อมนำมาขายนะครับและหลายที่หลายแห่งหลายสถานที่นะครับนิยมนำมาปลูกให้ร่มเงานะครับเพราะหากว่านะครับถ้าเขาปลูกแล้วรากลงดินแล้วนะครับทรงพุ่มเขาจะดูสวยงามแน่นทึบนะครับบังแสงแดดได้ดีนะครับสามารถที่จะนะครับมาทำเป็นมุมพักผ่อนอยู่ที่ใต้โคนด้านล่างเขานะครับหรือเอาโต๊ะเก้าอี้มาจัดนั่งด้านล่างได้สบายเลยนะครับเพราะว่าทรงพุ่มเขาก็ค่อนข้างที่จะกว้างพอที่จะมาตั้งโต๊ะเก้าอี้ด้านล่างนะครับเป็นไม้ยืนต้นอีกหนึ่งชนิดนะครับที่อยากแนะนำท่านที่ต้องการไม้ที่ให้ร่มเงาปลูกที่บ้านแล้วลูกยังกินได้นะครับผมต้น Star Apple การขยายพันธุ์นะครับไม้ทุกชนิดที่ผมกล่าวมานะครับที่เป็นไม้ยืนต้นกินได้นะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับการขยายพันธุ์นะครับมักจะขยายพันธุ์เพาะเมล็ดบ้างหรือตอนกิ่งนะครับในส่วนของไม้ผลนะครับบางคนเขาก็จะนิยมนะครับการตอนกิ่งหรือเพาะเมล็ดมาก็เสียบยอดมันนะครับผมถ้าคนที่เน้นไม้ผลจริงๆเขาก็จะประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าหากเราปลูกเพื่อให้ร่มเงาแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์สำหรับทางภูมิทัศน์ก็ได้กินลูกบ้างก็ขำๆนะครับก็ไม่ต้องไปเน้นอะไรมากนะครับกับการที่จะทำผลผลิตจากต้นผลไม้ของเรานะครับผมเราก็ใช้ประโยชน์ของมันในด้านภูมิทัศน์เรื่องความสวยงามบังแสงแดดบังสายตาได้ดีนะครับผมผ่านไปแล้วนะครับต้น Star Apple ครับผมต้นต่อมานะครับผมต้นที่4นะครับผมได้แก่ต้นมะเฟืองนะครับผมหลายท่านนะครับก็อาจจะรู้จักต้นมะเฟืองนะครับเพราะเป็นไม้ผลชนิดหนึ่งที่กินได้นะครับผมแต่ณปัจจุบันนะครับมีการขุดล้อมนำมาเป็นไม้ขุดล้อมเพื่อประดับตกแต่งสวนนะครับเพราะว่าสามารถบังแสงแดดได้ดีนะครับผมเป็นไม้ที่มีรูปทรงสวยงามเหมือนกันนะครับ
ไม้ชนิดนี้นะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับต้นมะเฟืองนะครับมีความสูงอยู่ที่ประมาณ8-12 เมตรนะครับผมแต่กิ่งก้านสาขานะครับมากนะครับต้นไม้ชนิดนี้ครับลำต้นสั้นเรือนยอดจะแน่นทึบนะครับผมเปลือกลำต้นเราดูมันจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลออกแดงนิดๆนะครับผิวขรุขระนะครับใบของต้นมะเฟืองนะครับผมใบจะเป็นใบแบบใบขนนกนะครับออกเรียงสลับกันนะครับผมนะครับส่วนดอกของต้นมะเฟืองนะครับต้นนี้จะมีดอกออกมาด้วยนะครับติดดอกมาด้วยนะครับดอกของเขาจะมีขนาดเล็กนะครับผมคนเชื่อมติดกันนะครับปลายแยก5กีบนะครับกีบดอกนะครับจะออกเป็นสีชมพูจนถึงม่วงแดงเลยนะครับผมดอกก็จะออกตามซอกใบนะครับบางครั้งก็อาจจะออกตามลำต้นก็มีนะครับผมสำหรับดอกของเขานะครับผมส่วนผลของเขานะครับจะเป็นผลไม้ที่กินผลสดเหมือนกันนะครับผมจะมีรูปทรงเป็นรูปทรงกลมรีนะครับผมเป็นผลไม้อวบน้ำนะครับผมจะมีสันเด่นชัดนะครับคือลักษณะของเขานะครับจะเป็นกีบนะครับขึ้นมาเป็นเฟือง5เฟืองเลยนะครับผมจะมองเห็นเป็นสันชัดเจนเลยนะครับเป็น5สันนะครับพอเราตัดผ่าผลไม้ครับตัดออกมาแนวขวางนะครับมันจะเป็นรูปดาว5แฉกเลยนะครับผมนะครับผลดิบมันก็จะออกเป็นสีเขียวนะครับต้นมะเฟืองนะครับพอผลสุกมันก็จะสีเหลืองอ่อนอมส้มนะครับผมนะครับผมเวลามันแก่แล้วนะครับเราสามารถนำมากินมันก็จะออกรสหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆนะครับมันจะชุ่มฉ่ำน้ำนะครับบางคนก็เอามาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็โรยเกลือนิดๆหน่อยๆนะครับก็อร่อยนะครับผมต้นมะเฟืองนะครับณปัจจุบันนะครับมีนักจัดสวนหลายท่านนะครับนำต้นมะเฟืองนะครับมาประดับตกแต่งสวนเดี๋ยวนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่รากนะครับก็ไม่ใหญ่มากที่จะไปทำลายโครงสร้างตัวอาคารนะครับแล้วก็ทรงพุ่มของเขานะครับก็สวยงามนะครับแผ่ออกด้านข้างสวยเลยนะครับผมทรงพุ่มของเขาครับให้ร่มเงาได้ดีนะครับสามารถปลูกในที่เป็นลานจอดรถก็ได้นะครับหรือบางคนจะปลูกในบ้านก็ได้นะครับสามารถให้ร่มเงาหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะครับจะทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนใต้ต้นมะเฟืองก็ได้ครับผลของมันก็กินได้ด้วยนะครับผมสำหรับต้นมะเฟืองนะครับราคาตามท้องตลาดเดี๋ยวนี้ก็ถ้าเป็นไม้ขุดล้อมต้นสูงๆนะครับก็มีราคาแพงเหมือนกันนะครับคือเป็นไม้ที่มีเยอะแต่หายากเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนที่จะปลูกมะเฟืองมาล้อมขายเนี่ยก็หายากเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะไปเจอกันโดยบังเอิญนะครับตามบ้านตามที่ชาวบ้านเขาจะขายอะไรบางทีเขาก็จะต่อเติมบ้านสร้างบ้านหรือเขาจะปลูกสร้างอะไรสักอย่างนะครับแล้วทีนี้มันก็มาขวางทางขวางสถานที่เขาก็ไปขุดล้อมเอามาขายเอามาปลูกหรือย้ายปลูกมันนะครับผมนะครับผ่านไปแล้วนะครับต้นมะเฟืองนะครับผมให้ร่มเงาและกินได้นะครับครับต้นที่5นะครับที่ผมจะแนะนำนะครับหลายคนอาจจะเห็นนะครับเพราะต้นนี้ทางงานภูมิทัศน์นะครับตามบ้านนะครับหรือตามบ้านจัดสรรนะครับตามโครงการบ้านจัดสรรตามสวนสาธารณะนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็เห็นเขานำมาปลูกกันเยอะขึ้นนะครับต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นเกาลัดไทยนะครับต้นเกาลัดนะครับผมต้นเกาลัดนะครับเป็นไม้ยืนต้นที่ไม่ผัดใบนะครับความสูงของเขานะครับสูงเต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณนะครับ15-20 เมตรนะครับแต่ต้นตอนสูงเล็กๆก็มีทรงพุ่มแน่นทึบดีแล้วนะครับไม้ชนิดนี้นะครับลักษณะของเขานะครับเปลือกก็จะสีน้ำตาลอ่อนนะครับผมใบของเขานะครับก็จะเป็นใบใหญ่นะครับใบเดี่ยวเรียงสลับกันเลยครับนะครับใบจะมีลักษณะนะครับเป็นรูปรีนะครับผมขอบขนานใบจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ5-15 เซนเลยนะครับยาวประมาณ10-30 เซนนะครับใบเขาใหญ่มากนะครับพอเขาโตเต็มที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าใบมันใหญ่หนาทึบดีนะครับพอมันโตเต็มที่แล้วโอ้โหให้ร่มเงาดีเลยนะครับการขยายพันธุ์นะครับต้นไม้ชนิดนี้นะครับนอกจากเราจะขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะครับตัดกิ่งชำก็ได้นะครับผมก็จะทำให้ท่าน
ได้ต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้เร็วนะครับแต่ในลักษณะของการจัดสวนณปัจจุบันต้นเก่าลัดนะครับผมมีคนนิยมนะครับมาปลูกเพื่อให้ร่มเงาบังแสงแดดนะครับเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็ขุดล้อมมาขายตามร้านต้นไม้ต่างๆก็มีเยอะขึ้นนะครับผมเพราะไม้ชนิดนี้นะครับก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นไม้ยืนต้นให้ร่มเงาบังสายตาได้ดีนะครับและที่สำคัญนะครับผลของเขานะครับจะเป็นผลที่สีส้มถึงสีแดงนะครับผลแห้งแล้วจะแตกนะครับผลของเขานะครับแตกแล้วจะปริแยกออกมานะครับจะมีเมล็ดอยู่ข้างใน 1-3 เมล็ดนะครับผมเมล็ดของเขานะครับจะเป็นผิวเกลี้ยงสีน้ำตาลแดงถึงดำนะครับส่วนที่เราจะเอามากินนะครับก็คือนี่แหละครับไอ้เมล็ดมันเนี่ยแหละครับคือถ้าเราเอาไปคั่วจนสุกหรือต้มจนสุกนะครับเนื้อในของมันนะครับจะมีสีขาวถึงสีหรือสีเหลืองอ่อนนะครับก็เวลากินก็จะมีนุ่มอร่อยมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับผมเมล็ดของมันที่เราเอามาต้มนะครับเอามาคั่วกินนะครับถ้าเอามาต้มเอามาคั่วก็รสชาติอีกแบบมาต้มก็อีกแบบนะครับแต่ก็อร่อยทั้งสองอย่างนะครับผมต้นเกาลัดนะครับเป็นไม้ยืนต้นหรือไม้ประดับนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เขานำมาจัดตกแต่งสวนกันเยอะขึ้นแล้วครับจะบอกว่าเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งก็ได้นะครับครับผมต้นสุดท้ายนะครับคือต้นที่6นะครับต้นไม้ชิดที่6นะครับที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำมาปลูกนะครับก็คือต้นมะไฟนะครับผมต้นมะไฟนะครับผมเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับใบเดี่ยวรูปไข่ดอกออกเป็นช่อสีชมพูอ่อนหรืออมเหลืองนะครับจะมีกลิ่นหอมอ่อนนะครับผมผลของเขานะครับออกเป็นช่อเลยนะครับเนี่ยครับตามรูปนะครับออกเป็นช่อนะครับผลอ่อนนะครับผมนะครับมันจะมีสีออกเขียวๆนะครับพอแก่มามันก็จะออกเป็นสีเหลืองๆออกมาเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับเหลืองออกมาน้ำตาลนะครับและต้นไม้ชนิดนี้นะครับปัจจุบันนะครับก็มีนักจัดสวนบางท่านนะครับนำมาปลูกตกแต่งสวนนะครับผมเพราะเป็นต้นไม้ที่มีทรงพุ่มค่อนข้างสวยงามนะครับเขาสูงเต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณ 10-15 เมตรนะครับผมการออกดอกติดผลก็จะออกช่วงเดือนนี้เลยนะครับเนี่ยภาพสดๆที่ถ่ายมาให้ดูเลยครับช่วงเดือนมีนาคมนี่เลยนะครับตอนนี้กำลังออกเลยครับเป็นพวงเลยนะครับสีเขียวนะครับออกลูกมาดกมากนะครับลูกของเขานะครับออกตามกิ่งตามลำต้นเลยนะครับผมตามภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นพวงเลยนะครับผมเมื่อสุกแล้วนะครับต้นมะไฟเมื่อสุกแล้วนะครับเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ทานแล้วกินเข้าแล้วนะครับอร่อยนะครับช่วยให้ชุ่มคอนะครับสรรพคุณเขาครับขับเสมหะละลายเสมหะได้ดีนะครับผมหรือนะครับข้อมูลบางที่ก็บอกว่ายอดอ่อนของเขานะครับสามารถนะครับนำไปใส่แกงปลาทำให้มีรสออกเปรี้ยวๆนะครับอร่อยเลยนะครับผมนะครับสำหรับปรุงอาหารดูนะครับผมมะไฟก็มีหลายสายพันธุ์นะครับผมแล้วแต่นะครับรสชาติก็แตกต่างกันไปนะครับแต่สำหรับผมที่มาแนะนำในวันนี้นะครับสำหรับบางท่านนะครับที่อยากจะหาไม้ยืนต้นสักชนิดหนึ่งนะครับมาปลูกในบ้านนะครับและให้ร่มเงาได้ดีนะครับต้นมะไฟนะครับณปัจจุบันนะครับก็มีหลายท่านนะครับได้นำมาปลูกนะครับสำหรับให้ร่มเงานะครับผมตามรูปนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านนะครับบางครั้งท่านก็นำเก้าอี้นะครับมาผูกใต้ต้นมะไฟมันนอนเล่นหลบแดดนะครับเวลาเราอยู่ใต้ต้นไม้นะครับมันก็จะมีอากาศสดชื่นนะครับเพราะว่าตอนกลางวันนั้นนะครับต้นไม้นะครับจะคายออกซิเจนออกมาให้เรานะครับผมเวลาเราอยู่ใต้ต้นไม้แดดร้อนๆนะครับก็จะหายใจสดชื่นนะครับฝากไว้นะครับผมต้นไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาทั้ง6ชนิดและกินได้ทานได้นะครับผม
ท่านลองนำไปพิจารณาดูนะครับว่าที่บ้านท่านยังเหลือพื้นที่อีกเยอะไหมหรือว่ากำลังจะปลูกใหม่นะครับชอบต้นไหนนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับอยากกินต้นไหนชอบทานต้นไหนนะครับดูต้นไหนแล้วสวยชอบถูกใจนะครับก็พิจารณานะครับเอามาปลูกที่บ้านท่านหรือสถานที่ที่ท่านจะจัดสวนปลูกต้นไม้นะครับผมคลิปนี้มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ